ยุบพรรคการเมืองด้วยอ้างเหตุผลเรื่องการล้มล้างนะครับการปกครองการซ้อก่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ในทางด้านกลับเรื่องนี้มีความละเอียดอ่อนยิ่งดึงประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองมากขึ้นเรื่องนี้ต้องระมัดระวังการที่พรรคก้าวไกลออกมาตะแบงว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจยุบพรรคเป็นเหตุให้ผักกาดหอมคอลัมนิสต์ชื่อดังสถานวงการข่าวการเมืองแห่งหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์งัดตำรากฎหมายรัฐธรรมนูญมาสั่งสอนว่าคดียุบพรรคก้าวไกลทำปากกล้าขาสั่นเพราะคงใช้เวลาไม่นานนักเพราะแทบไม่ต้องไต่สวนเพิ่มเติมรวมทั้งคำวินิจฉัยซ้อกร่อนบ่อนทำลายในคดีที่พรรคก้าวไกลและพิธาลิ้มเจริญรัตน์แก้มาตรา112ก็มีความชัดเจนเพียงพอแล้วแต่หลังจากศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ไปเมื่อวันที่3 เมษายนศาลให้เวลาพรรคก้าวไกล15 วันในการส่งคำชี้แจงแกนนำพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นชัยธวัฒน์ตุลาธนพิธาลิ้มเจริญรัตน์พยายามจะถ่วงเวลาขอขยายการยื่นเอกสารออกไปอ้างว่ามีรายละเอียดขั้นตอนค่อนข้างเยอะฟังซุ่มเสียงแล้วพรรคก้าวไกลต้องการให้คดีนี้รุงรังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้พยายามหาข้อโต้แย้งโดยอ้างผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนเพิ่มด้วยเหตุมีข้อเท็จจริงเพิ่มก็ว่ากันไปตามกระบวนการครับแต่ปัญหามันอยู่ที่คำพูดของชัยธวัฒน์ตุลาธนที่บอกว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่มีบทบัญญัติใดหรือมาตราใดให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการยุบพรรคการเมืองแต่อำนาจในการยุบไปปรากฏอยู่ในพรบพรรคการเมืองซึ่งเป็นกฎหมายลำดับรองและต่ำกว่าดังนั้นเรายิ่งเห็นว่ารัฐธรรมนูญให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญแค่สั่งให้ยุติการกระทำที่ศาลเห็นว่าเป็นการล้มล้างการปกครองแค่นั้นดังนั้นจุดมุ่งหมายและลำดับศักดิ์ของกฎหมายที่ไม่เท่ากันแต่โทษที่กำหนดในกฎหมายต่ำกว่ากลับร้ายแรงกว่าต้องเป็นกรณีจำเพาะมากเท่านั้นจึงจะลงโทษร้ายแรงขนาดนี้ได้ต้องได้สัดส่วนไม่ทราบว่าพรรคก้าวไกลจะเอาประเด็นนี้ไปสู้ในศาลหรือไม่จริงตามที่ชัยธวัฒน์ตุลาธนพูดมาตรา49บัญญัติว่าบุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ผู้ใดทราบว่ามีการกระทำตามวรรคหนึ่งย่อมมีสิทธิ์ร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวได้ในกรณีที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งไม่รับดำเนินการตามที่ร้องขอหรือไม่ดำเนินการภายใน15 วันนับแต่วันที่ได้รับคำร้องขอผู้ร้องขอจะยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ไม่น่าเชื่อว่าคนระดับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแถมยังเป็นทนายความจะอ่านกฎหมายไม่แตกหนำซ้ำยังเอามากล่าวอ้างต่อสาธารณะเพื่อประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องย้อนกลับไปดูคำร้องที่กกต.ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญกันอีกครั้งเป็นคำร้องที่นายทะเบียนพรรคการเมืองยื่นว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติการกระทำล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560มาตรา92วรรค1วงเล็บ1และวงเล็บ2ซึ่งข้อเท็จจริงปรากฏตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2567 จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้เป็นกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องและห้ามมิให้ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งคำร้องก็ชัดเจนว่าร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องไว้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561มาตรา7วงเล็บ3คดีเกี่ยวกับการร้องขอให้เลิกกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทนายใหญ่อย่างชัยธวัฒน์เข้าใจหรือเปล่าว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญคืออะไร
เป็นข้อมูลพื้นฐานที่เด็กนักเรียนน่าจะค้นหาเพื่อเอาไปทำการบ้านกันบ่อยๆกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญคือกฎหมายที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐธรรมนูญที่ทำหน้าที่อธิบายขยายความและกำหนดรายละเอียดสาระสำคัญของเรื่องต่างๆในรัฐธรรมนูญตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้มีความสมบูรณ์ครบถ้วนและชัดเจนยิ่งขึ้นถ้าชัยธวัฒน์ตุลาธนบอกว่าไม่รู้เสียสุนัขเลยนะครับแล้วอย่าสะเอาประเด็นนี้ไปสู้คดียุบพรรคเด็ดขาดคิดถึงหน้าดอมส้มบ้างไม่รู้จะเอาหน้าซุกไปไว้ตรงไหนนึกไม่ออกเลยว่าจะมีอะไรมาหักล้างคำวินิจฉัยซ้อกร่อนบ่อนทำลายได้บ้างฉะนั้นเตรียมไว้เลยมีแค่2ทางเลือกหาพรรคใหม่มาสวมหรือแยกย้ายไปพรรคอื่นเพราะพรรคก้าวไกลจะเป็นเพียงพรรคในอดีตที่ถูกยุบจากพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ